องค์ธรรมต่างๆที่เรานำมาใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติธรรมเพื่อเดินทางเข้าสู่มรรคผลนะคะองค์ธรรมที่สำคัญที่แม่ชีกล่าวไปเมื่อคราวที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องฌานนะคะเรื่องความหมายในฌานมันมีความหมายในต่างๆมีตั้งหลายความหมายมันจะเหลือความหมายสุดท้ายคราวที่แล้วมันค้างไว้นะคะฌานในความหมายการข่มนิวรณ์นะคะคำว่านิวรณ์ในที่เนี้ยก็นิวรณ์ในที่นี้หมายถึงสิ่งที่มันกั้นจิตไม่ให้ก้าวหน้าในทางคุณธรรมนะคะหรือว่ามันเป็นธรรมที่มันกั้นจิตไม่ให้บรรลุคุณงามความดีบรรลุมรรคผลนิพพานแล้วก็ไม่ทำให้ปัญญาอ่อนกำลังด้วยนิวรณ์ตรงนี้นะคะนิวรณ์ก็คือมีอะไรมั่งมีกามฉันทะกามฉันทะก็คือความใคร่ความพอใจหรือความอะไรมันเกี่ยวกับกามแต่กามฉันทะเนี่ยเป็นมันเป็นอะไรความพอใจความใคร่ความหมกมุ่นในกามคุณอะไรอย่างเงี้ยมันกุ้มลุมจิตมันรบกวนจิตนะคะทำให้จิตไม่แจ่มใสกามฉันทะเนี่ยนะมันเป็นนิวรณ์ห้านะคะที่บอกว่าฌานมีความหมายในการข่มนิวรณ์ก็คือมีนิวรณ์มันประกอบด้วยห้ามันมีกามฉันทะนะคะที่บอกว่ากามฉันทะมันเป็นความใคร่ความพอใจความหมกมุ่นในกามคุณไอ้สิ่งที่มันรบกวนจิตไม่ให้จิตแจ่มใสนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งนิวรณ์อันหนึ่งอันที่สองคือพยาบาทนี้ก็เป็นเป็นจิตที่มันประทุษร้ายนะคะมันเป็นปฏิปักษ์ต่อฌานนะไม่ทำให้เกิดฌานพยาบาทเนี่ยเป็นจิตที่พุษร้ายหรือพวกจิตที่มีโทสะมีความโกรธอะไรพวกเนี้ยมีความขัดใจไม่พอใจอะไรพวกเนี้ยมันเป็นในทางที่เบียดเบียนตัวเองแล้วก็ผู้อื่นด้วยนะคะมันส่วนพยาบาทเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกันนะคะนิวรณ์ตัวที่สามคือถีนมิทะตัวนี้เป็นทีนี้ไม่ช้าหมายถึงไอ้ความง่วงเหงาหานอนความมึนชาความเศร้าซึมด้วยแล้วก็ความละเอียดเพลียใจอะไรพวกเนี้ยก็เป็นนิทินไม่ช้าเหมือนกันตัวนี้ก็เป็นศัตรูของเป็นปฏิปักษ์กับทำให้เกิดฌานพวกนี้นะถ้ามีพวกนี้นะอันนี้วันตัวที่สี่คือพวกอุทธจักกุกุจจักอันนี้มันเป็นพวกความฟุ้งซ่านความรำคาญเนี่ยอันนี้อุทธจักนะเนี่ยความฟุ้งอะไรเนี่ยความคิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยกุกุจจะนี่คือความรู้สึกแผ่ซ่านระสำระสายเรียกว่าไม่รู้จะทำอย่างไรดีส่วนใหญ่คนจะมีความฟุ้งเยอะนะเท่าที่สอบถามกันมาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยอุทธจักมันเป็นนิวรณ์ถ้าบางคนง่วงก็คือก็นิวรณ์คือพวกนี้ทำให้ไม่ทำให้เกิดฌานนะคะมันทำให้จิตมันแสบสายไปอะไรอย่างเงี้ยนะนิวรณ์ตัวที่ห้าคือวิจิกิจฉาอันนี้เป็นความลังเลสงสัยความลังเลในจิตความไม่แน่ใจว่าปฏิบัติอย่างนี้มันจะใช่หรือเปล่าความลังเลพอมันมีความลังเลในครอบงำจิตปุ๊บเนี่ยมันทำให้จิตสูญเสียความผ่องใสไปหมดสมรรถภาพที่จะรู้แจ้งสิ่งต่างๆนะคะถ้ามีความสงสัยพวกนี้ไอ้พวกนี้นิวรณ์หมดเลยนะคือฌานแบบในความหมายตรงนี้ก็คือว่ามันข่มนิวรณ์เนี่ยนิวรณ์อย่างที่ว่ามันเนี่ยตอนนี้ฌานมันก็ประกอบไปด้วยองค์ฌานห้าเหมือนกันเมื่อกี้นิวรณ์ห้านะไอ้องค์ฌานพวกเนี้ยมันก็เป็นปฏิปักษ์ต่อไอ้นิวรณ์ห้าแต่ละอย่างเดี๋ยวจะว่ากันไปนะคะไอ้นิวรณ์ห้ามันก็เป็นปฏิปักษ์แต่ไอ้องค์ฌานนี่เหมือนกันต่างฝ่ายต่างเป็นปฏิปักษ์ต่อกันนะคะนิวรณ์ห้าที่พูดไปแล้วนะตอนนี้ไอ้องค์ฌานห้าเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันมีอะไรบ้างนะคะมันก็จะมีวิตกวิจารนะคะปีติสุขเอกคตานะคะเอกคตาตอนนี้ว่าแต่ว่าถ้าจิตที่ฌานที่บอกว่ากล่าวไปว่าพยาบาทเอาอันแรกก่อนเป็นกามฉันทะก่อนนะไอ้นิวรณ์ก่อนนะไอ้ตัวกามฉันทะเนี่ยองค์ฌานที่เป็นปฏิปักษ์ต่อมันเนี่ยมันเป็นตัวไหน
ในปาเรียกว่าวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาเนี่ยนะเขาจะบอกเอาไว้นะคะนี่ในอัตถกถาเขาว่าเออนิวรณ์ทั้งหลายเป็นข้าศึกต่อองค์ฌานทั้งหลายเห็นไหมนิวรณ์ห้าเป็นข้าศึกต่อองค์ฌานห้าเหมือนกันอธิบายว่าองค์ฌานทั้งหลายนั่นแหละก็เป็นปฏิปักษ์เป็นผู้ทำลายเป็นผู้พิฆาตนิวรณ์เหมือนกันดังนั้นท่านกล่าวในปิฎกว่าสมาธิสมาธิเป็นปฏิปักษ์ต่อกามฉันทะเห็นไหมอันนี้วรณ์ห้ากามฉันทะข้อแรกนะนี่ตัวสมาธิแหละเป็นตัวปฏิปักษ์ต่อกามฉันทะกามฉันทะที่บอกไว้ว่ามันมีความใคร่ความกุ้มลุมในจิตเนี่ยถ้าสมาธิเนี่ยก็เป็นปฏิปักษ์คือมันจะตรงข้ามกันถ้าจิตเกิดสมาธิแล้วกามฉันทะไม่เกิดแต่นี้ก็มีปีติก็เป็นปฏิปักษ์ต่อพยาบาทนะคะอันนี้ปีติเป็นปฏิปักษ์ต่อพยาบาทปีติจิตมันเกิดปีติแล้วความพยาบาทไม่มีนะเมื่อจิตอยู่ในองค์ฌานที่ปีติเป็นปีติขึ้นเนี่ยความพยาบาทจะไม่มีหายไปเลยถ้ามีพยาบาทปุ๊บไม่จิตก็ไม่เกิดปีตินะคะพยาบาทคือจิตที่มันคิดประทุษร้ายเป็นโทสะไงแต่ปีติเนี่ยปีติมันก็จะเป็นตัวปฏิปักษ์คือเป็นมันเป็นศัตรูกันก็คือจิตเป็นปีติแล้วจิตก็หายโกรธหายโทสะอะไรพวกนี้นะคะลองดูว่าผู้ที่ผ่านการปฏิบัติมาลองคิดดูว่าเป็นอย่างนี้ไหมต่อไปวิตกอันนี้ก็เป็นองค์ฌานอันนี้เป็นปฏิปักษ์กับไอ้ถินมิทะไอ้ตัวง่วงเหงาเหานอมละเหียเพลียใจอะไรพวกนี้นะวิตกก็คือว่าในขณะที่จิตเรามีความง่วงเหงาเหานอนนะไม่อันนี้เป็นประสบการณ์ของแม่ชีเนี่ยจิตมีความง่วงเหงาเหานอนฉะนั้นมันจิตมันไม่เป็นสมาธิเลยมันจะไม่เกิดเป็นฌานได้เลยมันยังเข้าถึงวิตกไม่ได้แหละเพราะวิตกเนี่ยเป็นตัวทำให้จิตมันตื่นวิตกเนี่ยถ้าเรามีองค์ฌานตรงนี้คือตัววิตกขึ้นมาจิตมันตื่นจิตมันอยู่ในวิตกก็คือกำหนดสมมติกำหนดพองหนอยุบหนอเห็นลมพองลมยุบก็พองหนอยุบหนออย่างนี้เราขึ้นเป็นวิตกขึ้นมาเกิดวิตกขึ้นมาแต่ถ้าเกิดง่วงเหงาหาวนอนปุ๊บมันทำไม่ได้ฉะนั้นมันเป็นปฏิปักษ์ต่อกันถ้าเกิดว่าวิตกเราทำวิตกขึ้นมาได้เนี่ยไออาการง่วงเหงาหาวนอนไม่เกิดขึ้นนะคะตอนนี้ต่อไปองค์ฌานไอตัวนี้ตัวสุขเนี่ยเป็นปฏิปักษ์ต่อไอความฟุ้งซ่านไอกุจจะเนี่ยความฟุ้งซ่านฟุ้งคิดเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยจิตไม่เป็นสุขแต่ถ้าเกิดจิตเป็นสุขขึ้นมาแล้วอันนี้องค์ฌานตัวสุขขึ้นมาแล้วนะจิตไม่ฟุ้งเลยนะคะคือองค์ฌานทั้งห้ามันก็จะมีหน้าที่เป็นปฏิปักษ์กับไอ้นิวรณ์ทั้งห้าแต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกันต่อไปไอ้วิจารวิตกวิจารนี่ก็เป็นองค์ฌานขั้นที่สองเนี่ยเป็นปฏิปักษ์กับไอ้วิจิกิจฉาเป็นปฏิปักษ์กับไอ้ความลังเลสงสัยนะคะคือยังมีความลังเลอยู่องค์ฌานตัววิจารไม่ขึ้นนะคะวิจารวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาเนี่ยจิตมันไม่เกิดความเป็นความมีความเป็นสงัดอะไรเงี้ยจิตไม่สงัดมันเป็นวิจิกิจฉาในจิตมันไม่มีความสงัดเกิดขึ้นฉะนั้นวิจารเนี่ยมันเป็นปฏิปักษ์ต่อไอ้วิจิกิจฉานะคะมันข่มกันนะคะถ้าเกิดว่าจิตเป็นฌานแล้วมันจะประกอบด้วยองค์ฌานทั้งห้าเนี่ยในอักขธาตุเขาก็บอกไว้นะคือฌานทั้งหลายมันมีค่าศึกตัวหลายก็คือไอ้นิวรณ์ห้ามันไม่เกิดฌานเลยนะคะผู้ปฏิบัติกำจัดนิวรณ์ห้าได้เท่ากับผู้นั้นถึงฌานถ้ากำจัดนิวรณ์ห้าได้ทั้งหมดเลยจิตเป็นฌานแล้วถ้ายังชนะนิวรณ์ห้าไม่ได้จิตผู้นั้นมันไม่ตั้งมั่นมันไม่เป็นเอกคตาจิตตั้งมั่นนะคะเป็นอาการของจิตที่มีเอกคตาคืออาการของจิตที่มันเป็นสมาธิระดับฌานนั่นแหละถ้าละนิวรณ์ไม่ได้ก็จิตไม่เข้าถึงฌานหลวงพ่อพุทธทาสท่านพุทธทาสได้อธิบายในหนังสืออานาปานสติเขาบอกว่าขณะที่จิตมันตั้งอยู่ในฌานเนี่ยผู้บำเพ็ญทำสมาธิตามลำดับสามารถรักษาจิตให้อยู่ในอุปจารสมาธิได้นะคะคือสามารถระงับนิวรณ์ได้จนสมาธิขึ้นสู่อัปปนาได้เลยมันเป็นอารมณ์ของฌานในขณะนั้นนะคะคือฌานมันจะกำจัดนิวรณ์ได้หมดเลย
ต้องกำจัดนิวรณ์ก่อนไม่งั้นจิตไม่เป็นฌานนะคะมันเป็นศัตรูกันแล้วก็นิวรณ์เนี่ยมันเกิดเมื่อไหร่จิตไม่เข้าถึงฌานเลยนะคะในแรกๆมันก็จะแบบว่าคนที่ไม่เคยผ่านการปฏิบัติไม่เคยฝึกฝนในเรื่องสมาธิมาก่อนจะเจอนิวรณ์เหล่านี้เยอะแยะไปหมดไม่ชีเจอถิ่นมิทานเนี่ยเป็นปีนะคะแต่มันเป็นเฉพาะช่วงเช้าช่วงอื่นไม่เป็นก็เรียกว่ายังมีวาสนาได้ปฏิบัติกับเขาคือแต่ช่วงเช้าเรารู้เลยว่ามันจะต้องเกิดตัวนี้ไม่หายค่ะปีหนึ่งยังไม่หายนะคะก็เรียกว่าเป็นวิบากกันแล้วกันแก้ไงก็แก้ไม่ได้นะคะจนมันเกิดจากเราต้องทำอยู่สม่ำเสมอทำอยู่เรื่อยๆจนนิวรณ์มันหายไปเองต้องเอาชนะมันค่ะชนะนิวรณ์ก็เรียกว่าท่านจะจิตท่านจะเกิดฌานได้ให้ชนะนิวรณ์ก็ถ้าถามไม่ทีนะผู้ใหม่เนี่ยมันสิ่งที่ยากเป็นสิ่งที่ยากมันต้องอดทนต้องขันติอย่างยิ่งยวดก็แล้วกันมันเป็นอย่างนี้นะคะคือคำว่าเอกัตตะในที่นี้หมายถึงว่าจิตมันเป็นฌานโดยสมบูรณ์นะคะมันตรงข้ามกับนิวรณ์โดยประการทั้งปวงนะคะฌานที่รับสมบูรณ์เนี่ยจิตมันจะเป็นลักษณะบทจดมันแล่นเข้าสู่ปฐมฌานได้ชื่อว่าเป็นความงามในท่ามกลางนะคะลักษณะของเอกคตะเนี่ยมันมีอารมณ์เป็นหนึ่งอารมณ์เป็นหนึ่งไหมซึ่งสมาธิระดับอัปปนาระดับฌานผู้บำเพ็ญภาวนาเนี่ยจิตมันเป็นสมาธินะคะขั้นระดับอัปปนาทีนี้จิตในสภาวะเดียวแหละจิตมันมีสภาวะเดียวโดยเฉพาะจิตที่มันมีจาคะสภาวะเดียวที่ปรากฏเฉพาะลักษณะเป็นจาคะคือการสละอันที่สองคือจิตที่เป็นสภาวะเดียวมันปรากฏเฉพาะสมถานิมิตแล้วก็ปรากฏเฉพาะลักษณะการดับแล้วก็ปรากฏเฉพาะนิพพานเป็นที่ดับแห่งสังขารเรียกว่าสภาวะแห่งความเป็นหนึ่งเดียวของจิตมี4ประการอย่างนี้นะคะคือ1จิตเป็นจาคะนะ2จิตเป็นอารมณ์สมถะแล้วก็3ลักษณะการดับปรากฏของการดับขึ้นมา4คือลักษณะปรากฏเฉพาะนิพพานเป็นที่ดับแห่งสังขารเรียกว่าสภาวะอย่างเดียวของจิตมี4ประการอย่างนี้นะคะนี่ไม่ใช่เอาย่อๆนะก็กล่าวไปเรื่องถึงนมิทะแล้วก็ดังนั้นจิตที่เป็นเอกคตาหรือเอกคตาเนี่ยมันจะปราศจากนิวรณ์ทั้ง5ไม่มีกามฉันทะก็ไม่มีพยาบาทถินมิทะอุทธัจจะก็ไม่มีวิจิกิจฉาจิตมันจะประกอบไปด้วยเนคขมมะก็คือไม่จิตที่มันมุ่งเป็นกุศลไม่ปราศจากกามแล้วก็ประกอบไปด้วยอพยาบาทคือไม่มีโทสะแล้วก็อโลกสัญญาก็คือจิตที่สว่างไสวไม่ง่วงเหงาหาวนอนนะคะอวิเคปะแล้วก็ธรรมวัตฐานะก็คือมันเป็นตรงข้ามกับนิวรณ์หมดเลยเมื่อใดจิตประกอบด้วยธรรมที่ตรงข้ามนิวรณ์เมื่อนั้นเรียกว่าจิตมันเป็นเอกัตตะก็คือจิตที่เป็นฌานนะคะอันนี้เป็นความหมายของฌานในข้อสุดท้ายนะสรุปออกมาว่าฌานมันมีหลายความหมายหลายระดับกล่าวไปแล้วมีทั้งหมด10ความหมายที่แม่ชีเอามากล่าวในตรงนี้นะคะมันมีหลายมันแล้วแต่เป้าหมายของเราด้วยฌานเนี่ยหมายถึงการเพ่งก็ได้นะคะสรุปออกมาเนี่ยเพื่อให้เกิดกุศลขึ้นมาในจิตนะคะแล้วก็จนถึงขั้นอัปปนาสามารถทำลายเผากิเลสได้แล้วฌานนี่เป็นคุณธรรมชั้นสูงเรียกว่าพระเจ้าบอกว่าห้ามภิกษุพูดอวดอุตริมนุสธรรมด้วยแล้วก็เป็นสภาวะที่ปลอดกิเลสในขณะที่อยู่ในฌานนั้นนะมันปลอดจากกิเลสโดยสิ้นเชิงแล้วก็เป็นสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิเนี่ยเป็นสมาธิเพื่อเป็นไปเพื่อปัญญารู้แจ้งตามความเป็นจริงผู้บำเพ็ญฌานจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความเพียรวิริยะอนุโยคหมายถึงเป็นผู้ประกอบตนอยู่ในสุขลิกานิโยคคือคลายกำหนัดเพื่อความดับเพื่อความสงบเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้และเพื่อพระนิพพานนะคะสภาวะฌานเป็นสภาวะของการดับกามหมายถึงว่าอนุปุพวิหาร9ประการคือเป็นธรรมที่เครื่องดับกิเลสคือสงัดจากกามและก็อกุศลธรรมทั้งหลายฌานจึงเป็นเครื่องทำลายอาสวะตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงอาสวะทั้งหลายได้อย่างเด็ดขาดเรียกว่าสมุทเฉทประหารเป็นอธิจิตสิกขานะคะเป็นเอกคตาจิตคือจิตนิ่งดิ่งอารมณ์เดียวซึ่งมันเป็นจิตที่มีคุณภาพใช้ในการพัฒนา
จิตได้เพื่อเข้าสู่ปัญญานะคะมีสมรรถภาพสูงจนสามารถข่มนิวรณ์ทั้งหลายหมดนะคะหรือนิวรณ์ทั้งหลายทำลายอะไรไม่ได้เป็นสภาวะจิตที่เรียกว่าเอกคตาเนี่ยความหมายเหล่านี้เป็นความหมายของฌานในทางพุทธศาสนาถือว่าสมาธิที่เป็นระดับฌานเนี่ยเป็นพื้นฐานของการเจริญวิปัสสนานะคะเป็นบาดฐานของการพัฒนาจิตให้พ้นจากอาสวะเพราะการเจริญวิปัสสนาต่อจากฌานนั้นเป็นหนทางให้ดับทุกข์อย่างสิ้นเชิงได้อย่างนี้นะอันนี้ความหมายของฌานนะต่อจากคราวที่แล้วนะคะตอนนี้เรามาว่าเรื่องใหม่ของเราก็คือเรื่องความสำคัญของฌานฌานมันมีความสำคัญยังไงนะฌานมันมีความสำคัญคือมันทำให้ผู้ที่เจริญฌานทำฌานเป็นเครื่องอยู่มีกายวาจาสงบและใจห่างจากกิเลสได้สามารถพัฒนาจนเกิดปัญญาเป็นเกิดปัญญาซึ่งเข้าสู่จุดมุ่งหมายในทางพุทธศาสนาของเราแล้วก็เกิดประโยชน์อื่นๆได้อีกมากมายแล้วก็เป็นผลพลอยได้มีความสามารถพิเศษไปด้วยนะคะหรือฌานเนี่ยผู้ยินดีในฌานทำฌานเป็นเครื่องอยู่นะขวนขวายในความเป็นผู้มีจิตมีอารมณ์หนึ่งเดียวหนักไปในทางประโยชน์ตนรวมความว่าพึงเป็นผู้มีฌานนะคะจึงให้ในคัมภีร์พุทธศาสนาเรียกว่าฌานจึงมีความสำคัญมากเนี่ยอันนี้นะคะอันนี้กล่าวคำขึ้นต้นตอนนี้มาดูความสำคัญของฌานในข้อที่หนึ่งก็คือว่าฌานเป็นผลจากการละปริโภทนะคะเป็นผลจากการละปริโภทก็คือฌานเป็นผลจากการละปริโภทคือว่าการไม่สามารถบรรลุฌานและมรรคผลได้ฌานแล้วก็มรรคแล้วก็ผลนะเพราะมันไม่สามารถตัดความกังวลได้นะคะถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถบรรลุได้นะบรรลุฌานนะขั้นต้นแล้วบรรลุมรรคผลถ้าไม่เกิดฌานมรรคผลก็ไม่เกิดค่ะเพราะว่าอะไรมันเกิดจากมันไม่สามารถตัดความกังวลได้ปาละปริโภททั้งหลายได้ทำ5 ประการเนี่ยไอ้ปริโภทมันมีอะไรบ้างไอ้ความตนีเงี้ยหวงแหนนะคะไอ้สมบัติพัฒฐานอะไรของเราเนี่ยกว่าจะปฏิบัติได้มันก็เป็นห่วงบ้านช่องห้องหออะไรต่างเป็นห่วงพี่น้องญาติพี่น้องพ่อแม่อะไรเนี่ยเป็นห่วงอย่างลาบคนที่จะเอาของมาให้อย่างพระท่านจะมาปฏิบัติเงี้ยท่านก็เป็นห่วงญาติโยมจะเอาอะไรมาให้อะไรเงี้ยมันมีนะเนี่ยเป็นอันเนี้ยเป็นห่วงพวกนี้ก็คือพวกปริโภททั้งหลายทั้งฌานมรรคและผลมันไม่เกิดเพราะว่าไม่ละทำ5 ประการอย่างเงี้ยในอัตถกถาในปฐมสูตรก็บอกว่าปฐมฌานสูตรก็บอกว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุยังละทำ5 ประการไม่ได้ก็ไม่อาจบรรลุปฐมฌานได้ไม่อาจบรรลุทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานอะไรเงี้ยไม่อาจแล้วก็ไม่อาจแจ้งโสดาปฏิผลได้ด้วยสระคามีอนาคามีตลอดถึงอรหันต์เนี่ยมันบรรลุไม่ได้นะคะไอ้ทำ5 ประการมีอะไรบ้าง1ความตนีในอาวาสความหวงแหนไอ้เป็นห่วงบ้านห่วงเรือนอะไรเงี้ยตนีในตระกูลญาติพี่น้องสามีภรรยาตนีในลาภห่วงสมบัติทรัพย์สินใครจะเอาอะไรมาให้เงี้ยตนีในวันนะนะคะตนีในธรรมภิกษุทั้งหลายอย่างละ5 ประการนี้ไม่ได้ก็ไม่แจ้งที่จะเข้าถึงอรหัตผลได้เลยสรุปก็ว่าฌานเนี่ยเป็นผลมาจากการผู้ปฏิบัติต้องละปริโภทนะคะฌานเป็นผลจากที่ผู้ปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยละปริโภทได้สิ้นจึงเกิดถึงฌานได้เกิดสภาวะฌานได้ต้องเกิดจากตัดความกังวล5 ประการในพวกนี้ออกไปหมดเลยนะคะไอ้พวกที่มีสมบัติพระราชทานทั้งหลายเนี่ยมันตัดยากนะคนที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีห่วงไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรนะมันจะไปง่ายนะคะนะคะอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีครอบครัวให้ห่วงไม่มีทรัพย์สมบัติให้ห่วงฐานะไม่ได้มีรวยอะไรเงี้ยแล้วก็หมดความกังวลไอ้พวกนี้ไปเนี่ยมันบรรลุฌานได้ง่ายๆนะคะง่ายจริงๆเพราะจิตไม่ห่วงมันอยู่ที่จิตหมดแต่เริญฌานอะไรมันก็ต้องเข้าถึงจิตให้ได้ตอนนี้ความสำคัญของฌานในอันที่2คือมันเป็นผลจากการละกามและการละอกุศลธรรมนะคะการเจริญรูปฌานหรืออรูปฌานเนี่ยแสดงเหตุปัจจัยที่เป็นเหตุปัจจัยให้ได้ฌานเนี่ยผู้เจริญฌานจะต้องมีพร้อมด้วยปาริสุทธิศีล4
คือศีลเนี่ยจะบริสุทธิ์เลยไม่ได้ไปถือไปอะไรนะถ้าทำตรงนี้ได้นะหนึ่งปาติโมกข์สังวรศีลปาติโมกข์ก็คือสิ่งที่เราถืออยู่ทุกวันเนี่ยมันจะสมบูรณ์ไปในตัวถ้าเกิดฌานนั้นมันทำให้เกิดตรงนี้มันทำผลของฌานเนี่ยมันทำให้เกิดปาติโมกข์ศีลเลยอาชีวศีลด้วยอินทรีย์สังวรปัจจยสันตินิสินคือพร้อมทั้งเป็นผู้ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะทำให้มีความรู้สึกในการยืนเดินนั่งนอนตื่นพูดอะไรเงี้ยตลอดการนั่งเฉยๆอยู่ในสถานที่สงบปราศจากสิ่งรบกวนเนี่ยสติมุ่งมั่นสู่การภาวนาเพื่อละนิวรณ์ธรรมอันเป็นปฏิปักษ์ต่อฌานนิวรณ์เป็นเหตุให้จิตเศร้าหมองเนี่ยนิฌานเป็นการที่แบบว่าฌานมันเกิดจากเป็นผลที่เกิดจากการละกามนะคะก็สรุปเอาว่าฌานเป็นผลจากผู้ที่ปฏิบัติละกามอกุศลธรรมผู้บำเพ็ญฌานนั้นต้องพร้อมด้วยปาริสุทธิ์ศีลสี่นะคะเข้าสู่ความเงียบสงบดำรงสติมั่นมุ่งสู่การภาวนาเพื่อละนิวรณ์บรรลุปฐมฌานจนถึงเนวสัญญาตามลำดับนี้ความสำคัญของฌานนะต่อไปความสำคัญของฌานอันที่สามคือฌานเป็นผลจากการเพ่งในอัตถกถาเขาบอกว่าฌานน่ะมันมีสองอย่างฌานเป็นผลจากการเพ่งฌานมันเกิดจากอะไรเกิดจากการเพ่งนะมีเพ่งอะไรมั่งหนึ่งเพ่งอารมณ์ที่เรียกว่าอารมณูปนิชฌานอันที่สองคือลักขณูปนิชฌานนะคะแล้วก็อารมณูปนิชฌานมันฌานมีสองอย่างกับลักขณูปนิชฌานเขาบอกว่าสมาบัติแปดย่อมเข้าไปเพ่งอารมณ์ในปัทวีกสิณนะคะเหตุนั้นฌานจึงนับว่าเป็นอารมณูปนิชฌานก็คือว่าการบำเพ็ญสมถะภาวนาเข้าถึงสมาบัติแปดก็คือตั้งแต่ปฐมฌานจนถึงฌานแปดนั่นแหละนะคะอันเนี้ยมันเกิดจากการเพ่งอารมณ์ที่อย่างเช่นเพ่งกสิณ40ไม่ใช่กรรมฐาน40นะคะอันนั้นเป็นอารมณูปนิชฌานนะคะเช่นกสิณอสุภะอะไรเงี้ยกสิณเรียกว่าสมถะ40กองกรรมฐาน40นะคะอันนี้เป็นจัดอยู่ในอารมณูก็คือเพ่งอารมณ์โดยใช้วัตถุเข้ามาให้มีที่เพ่งหรือว่าวรรณกสิณที่เพ่งรูปสีเหลืองอะไรเงี้ยมันมีวัตถุภายนอกไงต่อไปไอตัวลักขณูปนิชฌานเนี่ยอันนี้มันจะทำให้เกิดวิปัสสนามรรคและผลชื่อว่าลักขณูปนิชฌานอารมณูทำให้เกิดแค่สมาบัติแปดนะแต่ลักขณูเนี่ยมันเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้คือมันเป็นวิปัสสนาลักขณูปนิชฌานอ่ะมันเข้าไปเพ่งลักษณะฌานมีสองอย่างนะหนึ่งฌานที่มันเกิดจากการเพ่งมีสองอย่างหนึ่งเพ่งอารมณูคือเพ่งกรรมฐาน40ผลสูงสุดได้แค่สมาบัติ8แต่ลักขณูปนิชฌานเนี่ยเพ่งรูปนามผลสูงสุดคือมรรคผลนิพพานคือมันเพ่งอะไรไอ้ลักขณูมันเพ่งอะไรมันเพ่งลักษณะเช่นอนิจจลักษณะเห็นความไม่เที่ยงไงก็เรียกว่ามันก็เข้าถึงมรรคผลได้มันเป็นลักขณูปนิชฌานมันเขาเรียกว่าอะไรเพราะกิจที่วิปัสสนาทำแล้วสำเร็จด้วยมรรคส่วนผลคือลักขณูปนิชฌานเข้าไปเพ่งลักษณะอันเป็นความจริงคือนิโรธสัจจะสรุปออกมาว่าไอ้ฌานที่เกิดจากการเพ่งในเบื้องต้นอ่ะมันเพ่งสมถะเรียกว่าอารมณูปนิชฌานก็คือกรรมฐาน40น่ะผลสูงสุดได้แค่ฌานสมาบัติ8อภิญญา5นะคะสูงสุดของมันคือสมาบัติ8อภิญญา5แต่ถ้าเพ่งตามแบบวิปัสสนาเรียกว่าลักขณูปนิชฌานผลสูงสุดคือมรรคผลและนิพพานนะคะฌานที่เกิดจากการเพ่งมี2อย่างต่อไปฌานความสำคัญของฌานก็คือว่ามันเป็นบาดฐานแห่งอภิญญาเป็นบาดฐานแห่งอภิญญาก็คือว่าเป็นที่ตั้งบาดก็คือเป็นที่ตั้งบาดที่ตั้งของอภิญญามีอิทธิฤทธิ์อะไรต่างๆในคัมภีร์มหาดีกาก็บอกว่าเมื่อมีเหตุอยู่พร้อมหมายความว่าเมื่อมีเหตุแห่งการบรรลุอภิญญาสำเร็จแล้วจากพบก่อนนะคะเรียกว่ามีบุพเหตุแห่งการบรรลุอภิญญา
จำต้องปรารถนาไม่ใช่ปรารถนาภาวะที่ผู้ชำนาญในสมาบัติทั้งหลายด้วยเหตุนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าเมื่อเหตุมีอยู่พร้อมคำที่ว่าพึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาคือว่าทำพี่พึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันวิเศษยิ่งนะคะคือแห่งธรรมที่พึงเจริญทำให้เห็นแจ่มแจ้งประกอบด้วยว่าย่อมน้อมจิตไปกระทำเพื่อให้แจ้งอภิญญาหมายความว่ามีเหตุอยู่พร้อมหมายถึงว่าบุคคลผู้นี้อาจจะมีบุพการในอดีตชาติอะไรมาเจริญมาด้วยแล้วเขาก็ต้องมีตรงนี้อยู่ด้วยนะคะแล้วก็มาทำต่อมันก็ยิ่งได้นะคะเขามีเหตุอยู่แล้วเขาสร้างเหตุไว้พูดง่ายๆนะคะมันไม่ได้ทำปุ๊บจะได้ปั๊บนะของพวกนี้พวกอภิญญาทั้งหลายเนี่ยในเขาบอกว่าคำว่าคำบริสุทธิ์เพราะภาวะคือว่าบริสุทธิ์แห่งสติด้วยอุเบกขานั่นเองมันผ่องแผ้วไม่มีกิเลสอันนี้มันเนื่องด้วยอภิญญานะเมื่อจิตตั้งมั่นคำว่าตั้งมั่นแล้วด้วยจตุตฌานแล้วก็เมื่อจิตได้ถึงรูปาวจรจิตนะคะอันนี้ฌานเป็นบาทแห่งอภิญญาคือฌานทำให้เกิดอภิญญา5นั่นแหละที่ยังไม่ได้ถึงขั้นมรรคผลนิพพานนะมันตั้งอยู่จิตมันตั้งอยู่ในความธรรมชาติบริสุทธิ์เหล่านี้มันตั้งอยู่แล้วเพราะว่าตั้งอยู่นั่นเองจึงถึงความไม่หวั่นไหวมีอธิบายว่าไม่คลอนแคลนไม่หวั่นไหวตั้งอยู่ในอำนาจตนเป็นสภาวะที่เป็นธรรมอ่อนและควรแก่งานชื่อว่าความไม่หวั่นไหวทำทั้งหลายมีศรัทธาเป็นต้นกำหนดถือเอาแล้วนะคะอันนี้แม่ชีเอาย่อๆนะเรียกว่าพุทธวจนะเขาบอกว่าในหนังสือพุทธวจนะเขาบอกว่าอธิบายองค์ธรรม8ก็คือว่าจิตมันตั้งมั่นด้วยจตุตฌานแล้วก็จิตบริสุทธิ์ด้วยมันห่างไกลจากนิวรณ์จิตมันผ่องแผ้วด้วยการก้าวล่วงองค์ที่มีวิตกแล้วก็จิตไม่มีกิเลสชื่อว่าอังคณะนะคะแล้วจิตปราศจากอุปกิเลสจิตอ่อนโยนด้วยวสีก็คือทำจนชำนิชำนาญจิตควรค่าแก่งานแล้วก็จิตตั้งอยู่ในความไม่หวั่นไหวอันนี้เป็นผลของฌานนะคะฌานจึงเป็นบาทแห่งอภิญญา5เพราะมีความบริสุทธิ์แห่งจิตด้วยอำนาจของอุเบกขาจิตจึงเป็นธรรมชาติที่อ่อนโยนควรแก่งานไม่หวั่นไหวไม่คลอนแคลนเพราะมันตั้งอยู่ในอำนาจของตนเป็นจิตที่ประกอบด้วยที่บอกว่ามีองค์8คือมันตั้งมั่น2บริสุทธิ์3ผ่องแผ้ว4ไม่มีกิเลส5ปราศจากอุปกิเลส6อ่อนโยน7ควรแก่งาน8ไม่หวั่นไหวเป็นจิตที่มีอภินิหารย่อมเป็นบาทแห่งการกระทำให้แจ้งด้วยอภิญญา5นะคะอภิญญา5จิตต้องเป็นแบบนี้นะมันถึงจะเกิดได้ตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องแผ้วอะไรเงี้ยเรียกว่าปฏิบัติจนจิตเป็นอย่างนี้มันก็จะเกิดอภิญญา5ได้ยังไม่ได้อภิญญา6นะคือยังไม่ได้เข้าถึงความเป็นอาสวะต่อไปผลของฌานความสำคัญของฌานก็คือว่าฌานเป็นเหตุให้เกิดฤทธิ์มีฤทธิ์มีเดชชื่อว่าฤทธิ์ชื่อว่าฤทธิ์ด้วยอัดว่าแปลว่าสำเร็จฤทธิ์ที่นี้หมายถึงสำเร็จเรียกว่าย่อมได้เฉพาะสิ่งนั้นย่อมสำเร็จเหมือนอย่างที่พระองค์ตรัสไว้ว่ากามยมานุสติตัสสะเจตังสมิชชันติแปลว่าเมื่อบุคคลใดใคร่กามอยู่หากว่าสิ่งที่ปรารถนานั้นย่อมสำเร็จแก่เขาในพุทธวจนะบอกว่าเนคขมะชื่อว่าฤทธิ์ด้วยอัดว่าสำเร็จชื่อว่าปฏิหารด้วยอัดว่านำปฏิปักษ์ออกไปอีกในหนึ่งก็บอกว่าฤทธิ์เนี่ยด้วยอัดว่าสำเร็จเนี่ยเป็นชื่อแห่งอุปายสัมปทาคือความพร้อมแห่งอุบายนะคะจิตตคหบดีนี้เป็นผู้มีศีลผู้มีกัลยาณธรรมจากปรารถนาว่าเราพึงเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในอนาคตดังไหนปณิธานนี้สำเร็จแก่เธอเพราะความตั้งใจของผู้มีศีลเป็นกิริยาที่บริสุทธิ์อันนี้ฤทธิ์นะฤทธิ์ที่ชื่อว่าฤทธิ์เนี่ยฤทธิ์เนี่ยมันมีอยู่10อย่าง1อธิษฐานฤทธิ์ฤทธิ์ที่เกิดจากการอธิษฐานฤทธิ์มีอยู่10อย่างนะแล้วก็วิกุปพนฤทธิ์ก็คือฤทธิ์ที่ทำให้เป็นรูปต่างๆพูดอันนี้อยู่ในพระไตรปิฎกนะแล้วก็มโนมยฤทธิ์อันนี้มีคนเรียนนะมาเรียกว่าเรียนอะไรนะมโนเรียนกับในสำนักของพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยมีผู้ไปเรียนด้วยฤทธิ์ที่สำเร็จทางใจรู้จิตใจผู้อื่นอะไรเงี้ยมโนมยิทธินะคะแม่ชีเคยได้ยินตอนนั้นแม่ชีก็เคยสนใจตรงนี้อยู่
มโนมยิทธิ แต่ว่ามันไม่ได้สูงสุด มันไม่ได้มรรคผลนิพพานก็ไม่เอาเสียเวลานะคะ แล้วก็ญาณวิภาริตคือฤทธิ์ที่มันแผ่ญาณออกไป แล้วก็สมาธิวิภาริตก็คือฤทธิ์ที่แผ่สมาธิออกไป แล้วก็อริยฤทธิ์คือฤทธิ์ของพระอริยเจ้ากรรมวิปากฤทธิ์ก็คือฤทธิ์ที่เกิดจากกรรมวิบาก บุญญาฤทธิ์คือฤทธิ์ของท่านผู้มีบุญวิชามายาฤทธิ์คือฤทธิ์ที่สำเร็จด้วยวิชา แล้วก็สัมมาประโยคฤทธิ์ก็คือฤทธิ์ที่เกิดจากความประกอบชอบเนี่ยนะคะมีที่ว่าฌานทำให้เกิดฤทธิ์นะคะมีอยู่10อย่างอันนี้ตอนนี้มันมีคำว่าอิทธิปาฏิหาริย์อิทธิปาฏิหาริย์คือความรู้ความสามารถพิเศษอย่างยิ่งยวดอย่างหนึ่งพิเศษอย่างยิ่งยวดด้วยนะโดยเฉพาะไอ้อิทธิวิทย์หรืออิทธิวิทาคือการแสดงฤทธิ์ต่างๆเดี๋ยวนี้ไม่รู้มีเปล่านะมันก็ไม่เห็นนะคะแต่ในพระไตรปิฎกก็บอกว่ามันอย่างพระโมคคัลลานะนะมีฤทธิ์ใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นโลกียฤทธิ์นะโลกียะอภิญญาคือฤทธิ์ระดับโลกีคือยังพัวพันเกี่ยวกับทางโลกอยู่ยังเป็นวิสัยปุถุชนอยู่นะคะเป็นอำนาจของกิเลสเช่นเดียวกันโลกียะอภิญญาอื่นเช่นหูทิพตาทิพรู้ใจคนอื่นเนี่ยอันนี้ก็เป็นโลกียะอภิญญาเหมือนกันอิทธิปาฏิหาริย์ไม่ใช่แค่ฤทธิ์นะอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ยมันมีอยู่3อย่างคำว่าอิทธิปาฏิหาริย์มีอิทธิปาฏิหาริย์หนึ่งนะคือการแสดงฤทธิ์ต่างๆอย่างที่บอกแล้วก็อันที่2อาเทศนาปาฏิหาริย์คือการทายใจคนอื่นได้ปาฏิหาริย์มีอยู่3อย่างนะอิทธิปาฏิหาริย์กับอาเทศนาแล้วก็อันที่3คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์คือคำสอนที่เป็นจริงสอนให้เห็นจริงนำผลปฏิบัติได้สมจริงอนุสาสนีอันนี้เป็นปาฏิหาริย์เป็นอิทธิปาฏิหาริย์ที่พระเจ้าสรรเสริญนะคะคือเป็นคำสอนที่สอนให้เห็นจริงได้นะคะแต่พระเจ้ามีที่ทั้ง3อย่างนี่แหละทั้งอิทธิปาฏิหาริย์อเทศนาแล้วก็อนุสาสนีนะคะในเกวัตสูตรเขาบอกว่าไอ้อิทธิปาฏิหาริย์เนี่ยมันประกอบด้วยฤทธิ์ต่างๆมากมายเช่นมีคนเดียวทำให้เห็นหลายคนก็ได้เนี่ยเป็นฤทธิ์ในสมัยพุทธกาลมีนะชื่อพระอะไรนะที่บรรลุธรรมด้วยเห็นผ้าขาวแล้วผ้าขาวมันหม่นแล้วเกิดอภิญญาแสดงตัวได้หลายตนเนี่ยชื่อผ้าอะไรจำไม่ได้แล้วแล้วก็เดินทะลุกำแพงก็ได้เนี่ยเรียนอันนี้เขาเรียกว่าอิทธิปาฏิหาริย์ทะลุกำแพงทะลุภูเขาอะไรเงี้ยผุดขึ้นดำลงในแผ่นดินในน้ำก็ได้อย่างเงี้ยเดินบนน้ำก็ได้ที่หลวงปู่ทวดไงที่เขาลือว่าเดินลงน้ำทะเลได้เงี้ยหรือไม่จมอันนี้เป็นพวกอิทธิปาฏิหาริย์ที่เกิดจากการบำเพ็ญฌานนั่นแหละนะคะคนรุ่นเก่าๆน่าจะมีเพราะจิตใจท่านจะมั่นคงกว่าคนรุ่นเดี๋ยวนี้นะมันน่าจะเป็นอย่างนั้นอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ยเหาะเหินเดินอากาศก็ได้เอามือไปลูบพระจันทร์อะไรพระอาทิตย์อะไรก็ได้เนี่ยมีฤทธิ์มีเดชมากมายอันนี้อีกคำว่าอิทธิปาฏิหาริย์ต่อไปปาฏิหาริย์อันที่2คืออเทศนาภิกษุย่อมถ่ายใจถ่ายความรู้สึกในใจถ่ายความนึกคิดไตร่ตรองของสัตว์ผู้อื่นได้ว่าใจของท่านเป็นอย่างนี้ใจของท่านเป็นไปอย่างนี้อันนี้ถ่ายใจคนอื่นรู้จิตใจคนอื่นก็มียุคสมัยนี้มีไหมมีทำฌานมากๆเข้าคนนี่พูดอะไรก็รู้แล้วมันก็อาจจะอาศัยอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นอาจจะรู้พื้นฐานของคนคนนี้ด้วยพื้นฐานจิตใจอยู่แล้วเนี่ยก็ถ่ายนิสัยของเขาได้นะคะอันนี้เป็นอเทศนาซึ่งคิดว่าผู้ที่ปฏิบัติไอ้พวกเมตตาเจโตวิมุตติที่ปฏิบัติกับไม่เชียเขาก็มีตรงนี้กันเยอะนะเขาสามารถรู้จิตรู้ใจคนอื่นรู้จิตรู้ใจกับคนที่เรียกว่าคุณธรรมต่ำกว่านะเขาจะรู้ได้มากกว่าด้วยหรือคุณของผู้ชนทั่วไปแค่คุยโทรศัพท์ก็รู้แล้วคนนี้เป็นยังไงนะคะที่เขาพูดจริงหรือไม่จริงแล้วก็รู้นิสัยเลยว่าคนนี้เขาเป็นลักษณะนิสัยยังไงอันนี้มันเป็นอเทศนาปาฏิหาริย์พวกที่ทำฌานก็จะมีตรงนี้กันนะคะและอีกอันนึงก็คืออนุสาสนี
บางท่านย่อมพร่ำสอนอย่างนี้ว่าจงตึกอย่างนี้อย่าตึกอย่างนี้จงมนสิการอย่างนี้อย่ามนสิการอย่างนี้จงละสิ่งนี้จนเข้าถึงสิ่งนี้เถิดการพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกเนี่ยทรงสั่งสอนทำให้คนศรัทธาออกบวชบำเพ็ญศีลสำรวมอินทรีย์สติประชัมสัมปชัญญะสันโดษเจริญฌานบรรลุอภิญญาหกจบลงด้วยอาสวัคยญาณเป็นพระอรหันต์การสอนให้สำเร็จอย่างนั้นล้วนเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์พูดง่ายๆสอนนั่นแหละสอนให้คนเข้าถึงมรรคผลนิพพานเขาเรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์นะคะเรียกว่ามันเป็นปาฏิหาริย์ที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญที่สุดไอ้อิทธิฤทธิ์อะไรเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญนะคะฤทธิ์ที่ไม่ใช่อริยะก็คือฤทธิ์ที่ประกอบด้วยอาสวะมีอุปธิคือกิเลสฤทธิ์ที่คนเข้าใจทั่วๆไปที่มันใหญ่ข้างต้นคือการที่สมณะหรือพราหมณ์ผู้ใดบำเพ็ญเพียรจนได้เจโตสมาธิแล้วแสดงฤทธิ์ต่างๆได้แปลงตัวหายตัวได้อะไรอย่างเงี้ยเดินทะลุกำแพงได้อะไรอย่างเงี้ยอฤทธิ์พวกนี้ไม่ใช่เป็นไม่ใช่ของอริยะไม่ใช่ของพระอริยะต่อไปฤทธิ์ที่เป็นของพระอริยะก็คือฤทธิ์ที่ไม่ประกอบด้วยอาสวะไม่มีอุปกิเลสนะคะได้แก่ภิกษุที่กำหนดหมายที่ได้ตามต้องการบังคับความรู้สึกตัวเองได้ให้มองเห็นสิ่งที่น่าเกลียดเป็นสิ่งที่ไม่น่าเกลียดได้เห็นคนหน้าตาน่าเกลียดน่าชังก็วางจิตเมตตาทำใจให้รักใคร่ไมตรีได้เป็นสิ่งที่ไม่น่าเกลียดนะคะคนรูปร่างน่ารักยวนยั่วในเกิดราคะก็เป็นอสุภะไปได้นี่ฤทธิ์ถึงภริยะนะหรือวางใจเป็นกลางได้เฉยเสียปล่อยวางทั้งสิ่งที่น่าเกลียดและไม่น่าเกลียดในกรณีนี้พิจารณาอย่างเที่ยงธรรมให้เห็นสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงเป็นฤทธิ์ของภริยะพูดง่ายว่าสมมติจ้องอสุภะใช่ไหมที่เราดูแล้วมันเป็นสิ่งที่น่าเกลียดมีเลือดมีหนองมีอะไรเงี้ยจนกระทั่งว่าจิตมันเกิดฌานก็เรียกว่ามองไม่เห็นสิ่งนี้ว่าเป็นสิ่งที่น่าเกลียดแล้ววางใจเป็นกลางนะคะมันเกิดไอ้นิมิตไงนิมิตที่เห็นเป็นอสุภะเนี่ยเป็นดวงแก้วเป็นอะไรไปได้นะไม่ชีก็ไม่เคยจ้องนะมันเป็นอย่างนี้แต่ว่าสุดท้ายมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะเหมือนกสิณนะไม่ใช่ว่ามันทำนองเดียวกับกสิณที่มองมันเป็นปฏิภาคนิมิตอะเกิดปฏิภาคนิมิตก็คือเห็นเป็นดวงที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยกลายเป็นดวงแก้วใสขึ้นมาได้อสุภะก็เป็นทำนองนั้นแหละไม่ใช่ไม่เคยจ้องอสุภะแต่คิดว่ามันเป็นกรรมฐานแล้วก็เกิดสมาธิเกิดฌานสมาธิก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นไอ้เรื่องที่สองประเภทเนี่ยอิทธิปฏิหารเนี่ยจะพวกฤทธิ์ที่เข้ากับคนทั่วไปทำอะไรได้ผลัดแผงพิสดารได้เป็นเรื่องอัศจรรย์เนี่ยพระเจ้าไม่ได้ยกย่องเห็นไหมเนี่ยในนี้เขาก็อ้างอิงไว้ว่าไอ้ฤทธิ์สองประเภทก็คือไออะไรนะอิทธิปฏิหารกับไอเทศนาปฏิหารเนี่ยพระเจ้าไม่ได้ยกย่องไม่ได้ให้ความสำคัญเพราะว่ามันไม่ใช่หลักการแท้จริงของพุทธศาสนาฤทธิ์ที่สูงที่ดีตามหลักพุทธศาสนาได้แก่ความสามารถบังคับความรู้สึกตัวเองหรือบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจของตนได้เป็นฤทธิ์ที่ไม่มีพิษมีภัยแก่ใครๆซึ่งผู้มีฤทธิ์อย่างต้นนั้นอาจทำไม่ได้โดยซ้ำไอ้พวกอิทธิปฏิหารอะไรเงี้ยบางทีมันไม่สามารถจะทำได้ในที่บังคับใจให้เราอยู่ในไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครนะมีฤทธิ์มากบางทีเป็นพิษเป็นภัยได้นะคือไม่สามารถบังคับใจให้อยู่อำนาจของเราได้นะครับพวกอิทธิปฏิหารอะไรต่างๆเนี่ยถึงจะมีฤทธิ์มากก็แล้วกันแต่ว่าบางครั้งผู้มีฤทธิ์อย่างนั้นเนี่ยเอาฤทธิ์ของตนไปใช้ในทางที่สนองกิเลสด้วยซ้ำซึ่งตรงข้ามกับฤทธิ์ที่สองคือเครื่องมือสร้างคุณธรรมกำจัดกิเลสไม่ให้จิตถูกล่อไปในทางอำนาจราคะหรือโทสะโมหะนะคะตามรูปศัพท์ก็มีดังนี้ว่าไอ้ปฏิหารแปลว่าการกระทำที่ตีกลับขับไล่หรือกำจัดเสียซึ่งปฏิปักษ์ส่วนคำว่าอิทธิหรือฤทธิ์แปลว่าสำเร็จอเทศนาแปลว่าอ้างสำแดงบ่งชี้อนุสาสนีแปลว่าคำพร่ำสอนนะคะอเทศนาปฏิหารเนี่ยเป็นปฏิหารที่พระเจ้าสรรเสริญนะคะเรียกว่าโดยความหมายว่าปฏิหารด้วยว่าปฏิหารแปลความหมายว่าปฏิหารทั้งสามนั้นได้ออกเพิ่มเป็นแนวหนึ่งคือกล่าวว่าคุณธรรมต่างๆเนคขมมะเมตตาฌานอะไรพวกนี้นะตลอดจนถึงอรหัตมรรคเรียกว่าเป็นอิทธิปฏิหารได้ทั้งนั้นเหมือนกันเนคขมมะก็หมายถึงเราที่เขาเรียกบวชเนคขมมะใช่ไหมละออกจากกามเนี่ยหรือจิตที่เจริญเมตตาหรือเจริญจนเกิดฌานหรือเห็นอนัตตาเจริญอนัตตานุปัสสนาตลอดจนบรรลุถึงอรหันตมรรคเลยพวกนี้เป็นอิทธิปฏิหารได้ทั้งนั้น
เออนะคะ ไม่ใช่หมายถึงมีฤทธิ์มีเดชนั้นมันเป็นอิทธิปาฏิหาริย์ได้หมดโดยความหมายว่าสำเร็จผลตามหน้าที่กำจัดธรรมที่เป็นปฏิปักษ์ของมันได้เช่นกามฉันทะพยาบาทอะไรพวกเนี้ยตลอดจนกิเลสอะไรทั้งหลายเรียกว่าเป็นอาเทศนาปาฏิหาริย์นะคะโดยความหมายว่าผู้ที่ประกอบด้วยธรรมเหล่านี้ทุกคนย่อมมีจิตบริสุทธิ์เป็นจิตไม่ขุ่นมัวเรียกว่าเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ก็ได้โดยความหมายว่าสั่งสอนนะคะควรปฏิบัติแบบนี้ฝึกอบรมแบบนี้อันนี้นะคะเนี่ยเป็นอิทธิปาฏิหาริย์เป็นปาฏิหาริย์ซึ่งเราเข้าใจว่ามีฤทธิ์มีเดชอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะเราปฏิบัติจนเกิดฌานจนเกิดจิตมันผ่องใสได้มันก็เป็นปาฏิหาริย์ได้เหมือนกันนะคะดังกล่าวได้บอกว่าอิทธิปาฏิหาริย์นะมันเป็นโลกิยะอภิญญาเป็นแต่ว่ามันเป็นส่วนเสริมให้เป็นคุณสมบัติที่จะได้เข้าถึงโลกุตระอภิญญาเป็นหลักที่พร้อมบริบูรณ์มันจะพร้อมบริบูรณ์บำเพ็ญกิจเพื่อเกื้อกูลแก่ชาวโลกในพุทธพจน์บางแห่งเรียกภิกษุผู้ประกอบด้วยปฏิหารครบ3อย่างนี้ว่าอิทธิปฏิหารอเทศนาอนุสาสนีนะที่ภิกษุที่ครบ3อย่างนี้เป็นผู้สำเร็จโดยสิ้นเชิงยุคนี้ไม่มีนะไม่ค่อยมีก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้รู้อย่างเช่นมีพระองค์ไหนผู้สำเร็จมีอิทธิปฏิหารหายตัวได้เดินเหาะเหินเดินอากาศได้ไม่ค่อยมีนะก็ไม่แน่ใจค่ะถ้าเทศนาก็ได้อยู่อนุสาสนีก็สอนกันอยู่ด้วยแต่ถ้ามี3ประการนี้เป็นผู้สำเร็จโดยสิ้นเชิงจบถึงจุดหมายโดยสิ้นเชิงเลยเป็นผู้ประเสริฐสุดในหมู่เทวดาและมนุษย์ด้วยแต่ว่าทั้งนี้ต้องมีอนุสาสนีปฏิหารเป็นหลักด้วยนะคะแม้ว่าจะมีมีอิทธิปฏิหารมีฤทธิ์มีเดชเดินดำดินอะไรได้เดินบนน้ำก็ได้อะไรเงี้ยมีอเทศนารู้ใจคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยได้นะแต่ว่าจะต้องมีอนุสาสนีเป็นหลักด้วยนะถึงจะขึ้นชื่อว่าเป็นผู้สำเร็จโดยสิ้นเชิงแล้วมีปฏิหาร2ขั้นต้นเป็นเครื่องเสริมก็คือมีอิทธิปฏิหารกับอเทศนาเป็นเครื่องเสริมแต่ต้องมีอนุสาสนีเป็นหลักอันนี้ในคำในอ้างอิงในพระบาลีนะแม้ในการใช้ปฏิหารเป็นหลักก็ต้องใช้อนุสาสนีเป็นหลักการพร่ำสอนอยู่เสมอหากจะต้องใช้อิทธิปฏิหารหรืออเทศนาปฏิหารบ้างนะคือมีฤทธิ์มีเดชสมมติมีฤทธิ์มีเดชรู้จิตใจคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องใช้อนุสาสนีเป็นหลักคือการพร่ำสอนให้มีเหตุมีผลสมควรที่จะใช้ประกอบเป็นเครื่องเบื้องต้นได้สู่อนุสาสนีได้มีอนุสาสนีปฏิหารเป็นเป้าหมายหลักจบด้วยอนุสาสนีปฏิหารหมายความว่าแม้บุคคลนั้นจะมีปฏิหารทั้ง3อย่างครบถ้วนเนี่ยนะคะแต่ว่าถ้าจะใช้พระท่านจะใช้อิทธิปฏิหารกับอนุสาสนีมันก็ต้องมีเหตุผลสมควรไม่ใช่อยู่ๆมาใช้มันจะเข้าข่ายอยู่ในอุตริอนุสธรรมอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะเอามาใช้ต้องใช้ประกอบเพื่อนำไปสู่อนุสาสนีเพื่อการสอนมีอนุสาสนีเป็นเป้าหลักแล้วก็จบลงด้วยอนุสาสนีก็คือเป็นการสอนอย่างเดียวจะมีอิทธิปฏิหารอเทศนาปฏิหารเนี่ยเอามาใช้ได้แต่ไม่ได้เอามาใช้เพื่อที่จะไปอวดอุตริว่าเรามีตรงนี้เรามีฤทธิ์มีเดชอะไรเงี้ยเอามาใช้เพื่อในประกอบในการที่จะใช้อนุสาสนีอย่างเช่นอะไรดีเราดูโยคีที่มาปฏิบัติถ้ารู้จิตรู้ใจโยคีผู้นี้อันนี้ได้ไงเห็นไหมมันเป็นอเทศนานะครูอาจารย์ที่รู้จิตด้วยยกตัวอย่างยังไงดีไม่เอ่ยชื่อดีกว่าอย่างครูบาอาจารย์ที่รู้จักแม่ชีเขารู้นิสัยแม่ชีว่าเป็นคนเจ้าเรือนโทสะท่านรู้อันนี้ใช้อเทศนานะเป็นปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งใช้มาประกอบเพื่อจะเป็นอนุสาสนีคือพร่ำสอนให้มันจบลงด้วยอนุสาสนีเนี่ยอันนี้อเทศนาแต่อิทธิปฏิหารเนี่ยยังไม่เคยเห็นครูบาอาจารย์ที่มีตรงนี้นะแต่ก็ดูถูกไม่ได้ค่ะอย่างครูบาอาจารย์อาจจะอยู่ในป่าในเขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ท่านก็ไม่ได้จะมาอวดใครอะไรใครอันนี้แม่ทิพย์ไม่ประมาทนะสรุปฌานเนี่ยมันเป็นเหตุให้เกิดฤทธิ์มันเป็นเหตุให้เกิดเจริญสำเร็จชื่อว่าปฏิหารซึ่งมันมี3ประการคือ1อิทธิปฏิหารเป็นฤทธิ์ที่ผ่าแผงพิสดารไรอัศจรรย์นั่นแหละ
อันที่สองอเทศนาปฏิหารคือฤทธิ์ที่ทายใจรู้สึกนึกคิดของผู้อื่นได้ทายใจมีมีความรู้สึกนึกคิดของผู้อื่นได้จับได้ว่าคนที่คิดอะไรอยู่คนที่เป็นจริตยังไงคนที่นิสัยยังไงอันนี้ครูอาจารย์ส่วนใหญ่ก็มีนะแล้วก็มีกันเยอะนะคะไม่มันก็ไม่ได้ยากอะไรถ้าเขาบำเพ็ญฌานมาเยอะพอสมควรเขาก็ต้องมีตรงนี้รู้จักนี่คนนี้นิสัยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดกำลังฌานอ่อนหน่อยก็อาจจะแบบเขาพูดคุยเขาก็รู้แหละเขาเป็นยังไงแต่ถ้าฌานแก่กล้าครูอาจารย์บางท่านก็รู้ไอเนี่ยเห็นลักษณะท่าทางก็รู้แหละนิสัยเป็นยังไงเนี่ยเอามาใช้ในการเพื่อจะใช้อเทศนาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะใช้มาใช้อนุสาสนีปาฏิหาริย์ใช้ให้เกิดในการที่จะใช้อนุสาสนีปาฏิหาริย์ให้เกิดประโยชน์นะคะเอามาใช้ได้ผู้ที่มีปาฏิหาริย์ทั้งสามนี้เป็นผู้สำเร็จโดยสิ้นเชิงและเป็นผู้ประเสริฐในหมู่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยเป็นที่สรรเสริญเทวดานะคะถ้ามีสำเร็จทั้งสามอย่างนี้เนาะแต่ยุคนี้มันก็ยากแต่ยุคพุทธกาลก็จะมีอย่างพระโมคคัลลานะนี่ไงท่านเหาะเหินเดินอากาศก็ได้เงี้ยนะคะถ้าภาษาลีบุตรก็เป็นผู้มีปัญญามากอะเป็นผู้น่าจะมีอเทศนาก็คือรู้ใจรู้จิตคนอื่นแต่พระเจ้าไม่ต้องพูดถึงเลยพระเจ้าพระองค์มีหมดทุกอย่างนะคะอันนี้ก็มันเป็นแบบนี้ก็คือเป็นผลเป็นความสำคัญของฌานเดี๋ยวอีกข้อหนึ่งก็คือว่าฌานเป็นบาทแห่งวิปัสสนาอย่างเช่นเมตตาเจโตวิมุตติเนี่ยทำให้เกิดฌานแล้วก็ใช้เวลานั้นขึ้นเป็นบาทฐานที่จะเจริญวิปัสสนาต่อไปนะคะการเจริญภาวนาให้เกิดสมาธิที่มั่นคงเนี่ยมันจะต้องได้ฌานได้สมาบัติบรรลุอภิญญา5ก่อนนะคะแล้วเกิดอิทธิฤทธิปฏิหารอะไรต่างๆที่ว่าแล้วแต่ใครจะมีนะนะคะไอ้พวกอิทธิปฏิหารเนี่ยบำเพ็ญฌานสมาบัติอภิญญาเนี่ยมันมีมาก่อนพุทธกาลด้วยซ้ำเห็นได้จากที่เจ้าชายสิทธัตถะเจริญอานาปานสติตั้งแต่พระชนยังเยาว์อยู่ยังเด็กอยู่มีความว่าเราจำได้อยู่เมื่อข่าวงานของกษัตริย์ของชาวสักกะซึ่งเป็นพระราชบิดาเรานั่งอยู่ใต้ต้นว่าอันร่มเย็นได้สงัดจากวิเวกอยู่อันนี้นะเรียกว่าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเจริญฌานได้ตั้งแต่ยังเยาว์สมัยพุทธกาลเขาเจริญฌานกันก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้พระองค์ได้เสด็จออกบรรพชาแล้วได้ศึกษาบำเพ็ญสมถะภาวนากับพระอาจารย์อาราดาบทกับกาลามโคตบรรลุรูปฌาน4และอรูปฌาน3จากนั้นก็ศึกษาต่อในสำนักอุทกดาบทมีความรู้สูงขึ้นอีกจนบรรลุอรูปฌาน4อันนี้มันนานมากนะไม่ชีลืมนะได้เป็นความรู้ก็คือพระอาจารย์อาราดาบทเนี่ยบรรลุรูปฌาน4กับอรูปฌาน3อากินจัญญายตนะอรูปฌาน3คืออากินจัญญายตนะเห็นในความว่างอย่างเดียวซึ่งตอนที่แม่ชีปฏิบัติมันว่างก็ไม่รู้จะว่างยังไงนะพอเจ้าชายสิทธัตถะได้สำเร็จตรงนี้แล้วก็ไปสำนักอุทกดาบทก็ได้ฌานที่สูงกว่าก็คือขั้นที่4คือเนวสัญญานาสัญญายตนะคือบรรลุอรูปฌาน4ก็มีความรู้เทียบเท่ากับพระอาจารย์เลยถึงขั้นนี้ก็พระองค์ก็รู้ว่ายังไม่ได้ตรัสรู้พระองค์รู้ด้วยพระองค์ยังไม่ได้ตรัสรู้เลยก็พระอาจารย์ก็ไม่มีอะไรจะสอนแล้วก็อำลาจากพระอาจารย์ทั้งสองไปแสวงหาธรรมที่สามารถออกจากวัฏฏะสงสารด้วยพระองค์เองไปปฏิบัติด้วยพระองค์เองแหละก็มีความรู้เท่ากับพระอาจารย์หมดแล้วก็ไปทำอะไรบำเพ็ญทุกกิริยาอย่างยิ่งยวดแต่ก็ไม่สำเร็จนะคะหอมนะครับมันมีพระพุทธรูปที่ปางทุกกิริยาอะไรนะพระพุทธเจ้าแบบบำเพ็ญทุกกิริยาอย่างนี้ไม่สำเร็จก็เลยมาปรับเปลี่ยนเป็นทางสายกลางจึงได้ตรัสรู้ได้นะคะดังนั้นพุทธองค์เนี่ยบำเพ็ญสมถะภาวนาโดยอานาปานสติเป็นอารมณ์บรรลุรูปฌาน4แล้วใช้ฌานนั้นเป็นบาดฐานเจริญขึ้นสู่วิปัสสนาแค่รูปฌาน4เท่านั้นนะใช้รูปฌาน4ใช้เป็นบาดฐานเจริญขึ้นสู่วิปัสสนาโดยพิจารณาสังขารคือรูปนามว่าเนี่ยมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาปัญญามันเกิดจากวิปัสสนามันจะเกิดขึ้นแล้วก็บรรลุอาสวัคยญาณในที่สุดสามารถทำลายอาสวะกิเลสทั้งหลายได้หมดสิ้นไปด้วยพระปัญญาที่รู้แจ้งเห็นเองของพระองค์เอง
นะคะ เห็นในแจ้งในอริยสัจสี่นะคะ เนี่ยจากข้อความอันนี้ก็ต้องบอกว่าฌานมันมีความสำคัญเพราะว่ามันเป็นตัวนำไปสู่จุดมุ่งหมายในทางพุทธศาสนาคือใช้เป็นบาดฐานในการเจริญวิปัสสนานั่นเองช่วยให้การบำเพ็ญวิปัสสนามันสะดวกคล่องแคล่วนะคะสำเร็จผลได้ง่ายยิ่งได้อภิญญาด้วยแล้วนะก็ยิ่งดีเออก็นับว่าเป็นส่วนดีเป็นตัวที่มีคุณค่าพิเศษของการเจริญฌานนะคะใครผู้ไหนจะอยากจะเจริญฌานก่อนก็ได้นะแม่ชีก็ถือว่ามันเป็นกุศลธรรมนะคะฌานเป็นผลของการเจริญสมถะความสำคัญของฌานนะผู้ที่ปฏิบัติสมถวิปัสสนานี้จะต้องอาศัยสมถะไม่มากก็น้อยคืออาจเจริญสมถะจนได้ฌานได้สมาบัติก่อนก็ได้แล้วจึงใช้เป็นบาตรของวิปัสสนาหรืออาจจะเริ่มจากเจริญวิปัสสนาไปก่อนก็ได้แล้วจึงมาเจริญสมถะทีหลังก็ได้นะคะหรือแม้แต่ผู้ที่เจริญวิปัสสนาอย่างเดียวไม่อาศัยสมถะเลยคือไม่ได้ทำสมถะจนได้ฌานสมาบัติอะไรกันเนี่ยไม่ได้ทำแต่จริงๆแล้วว่าเหมือนอันนี้ยกตัวอย่างที่แม่ชีไปปฏิบัติที่งุยเตาอูประเทศพม่าเจริญวิปัสสนาเพียงอย่างเดียวไม่ได้อาศัยสมถะไม่ได้ทำสมถะจนได้ฌานสมาบัติไม่ได้ทำมาก่อนนะคะแต่ความจริงแล้วมันก็อาศัยสมถะตรงนั้นแหละในความหมายกว้างๆก็คือว่าอาศัยสมถะสมาธินั่นเองมันต้องมีสมาธิอยู่แล้วใช่ไหมมันก็เริ่มต้นด้วยคณิกะสมาธินั่นแหละหรือที่เราเรียกว่าสมาธิชั่วขณะเนี่ยเมื่อบรรลุมรรคผลแล้วสมาธินั้นมันก็จะแนบแน่นสนิทเป็นอัปปนาถึงขั้นระดับปฐมฌานได้นะคะฉะนั้นการเจริญวิปัสสนาสุทธวิปัสสนาเนี่ยฌานขั้นสูงสุดก็ประมาณปฐมฌานเท่านั้นใครจะเจริญได้มากกว่านั้นก็ต้องถอยออกมาเพราะว่าจะใช้พิจารณาธรรมถ้าฌานมากกว่านั้นก็ใช้พิจารณาธรรมไม่ได้ใช่ไหมใช้ฌานเป็นบาดฐานเพราะว่าฌานมันทำให้จิตมันมีกำลังนะคะจิตมีกำลังแล้วมันย่อมสามารถพิจารณาธรรมได้นะคะอันนี้เป็นความสำคัญของฌานนะคะทีนี้เขากล่าวว่าการเจริญฌานมันมีอยู่3อย่างนะคะเจริญฌานวิธีเจริญฌานมี3อย่าง1เจริญแบบเจริญวิปัสสนาก่อนหมายถึงว่าฌานที่จะเกิดจากการเจริญวิปัสสนาโดยเพ่งขันธ์5ก็คือปฏิบัติสุทธวิปัสสนาที่แม่ชีไปปฏิบัติที่พม่าโดยการเพ่งขันธ์5รูปนามนี่แหละจนจิตมันปล่อยวางธรรมทั้งหลายนะคะวิปัสสนานั้นมันก็ยึดเอาภาวะอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์จิตมีสภาวะอารมณ์เป็นหนึ่งปราศจากความทัดสายมีสมาธิอย่างนี้เรียกว่าวิปัสสนามาก่อนสมถะเขาเรียกว่าวิปัสสนาบุพพังคมะสมถะคือวิปัสสนามาก่อนใช้รูปนามเป็นอารมณ์พิจารณาอันนี้จังทุกขังอนัตตาของรูปนามนี่แหละนะคะแล้วเมื่อมันอารมณ์แนบแน่นจากคณิกะสมาธิเมื่อมันใช้มากๆเข้ามันก็มันแนบแน่นสนิทเป็นอัปปนาได้ในตอนหลังถึงขั้นปฐมฌานนั่นเองนะคะเขาบอกว่าผู้ที่ปฏิบัติสมถะมาก่อนแต่พิจารณาเห็นแจ้งอุปทานขันธ์5ตามสามัญลักษณะคือไม่เที่ยงเนี่ยนับว่ามันเป็นวิปัสสนาพอวิปัสสนาเปี่ยมแล้วจิตมันก็เกิดภาวะเป็นหนึ่งอารมณ์เดียวแล้วก็ปล่อยวางธรรมทั้งหลายจนเกิดวิปัสสนานั่นเองก็นับว่าเป็นสมถะปฏิบัติแบบนี้อริยมรรคก็เกิดขึ้นต่อไปการเจริญฌานลักษณะที่2ก็คือว่าฌานที่เกิดจากการเจริญสมถะเมื่อกี้เกิดจากการเจริญวิปัสสนาก่อนนะอันนี้เจริญสมถะก่อนอย่างเช่นมีองค์ฌานมีปีติสุขเอกขันตาจนจิตนิ่งเป็นอารมณ์เดียวไม่ตัดสายเนี่ยสมาธิเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเรียกว่ากำจัดนิวรณ์5ออกไปได้อย่างเงี้ยแล้วก็บรรลุปฐมฌานจนถึงจตุตฌานจนถึงอากาสาเนวะนันจายตนะจนถึงเนวสัญญาถึงชั้น8ก็แล้วกันด้วยกรรมฐานแบบไหนก็ได้กสิณก็ได้อนุสติอสุภะอะไรต่างๆนะคะก็ได้เนี่ยยังได้อย่างหนึ่งแล้วเกิดปัญญาเห็นแจ้งซึ่งธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นในสมาธินั้นว่าเป็นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างเนี้ยเรียกว่าเจริญสมถะก่อนหรือเมตตาเจโตวิมุตตินะคะอันนี้เรียกว่าเจริญสมถะก่อนเมื่อจิตมีกำลังแล้วก็พิจารณาสังขารทั้งปวงว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาประมาณนี้เรียกว่าสมถะบุพพังคมะวิปัสสนาคือเจริญสมถะก่อน
ส่วนใหญ่พระอริยะทั้งหลายก็ อ่าพอในป่าในป่าอะไรที่ปฏิบัติเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้กันแต่ในพม่าเนี่ยก็คือใช้วิปัสสนาก่อนนะคะในอัตถกถาก็บอกว่าผู้ปฏิบัติสมถะคือสมาธิเกิดขึ้นก่อนจะเป็นอุปจาระหรืออัปปนาก็ได้ก็พิจารณาสมาธิจากธรรมนั้นประกอบด้วยสมาธินั้นเห็นสภาวะที่ไม่เที่ยงเห็นความไม่เที่ยงก่อนมาพิจารณาจนเกิดอริยมรรคขึ้นต่อไปการเจริญฌานแบบที่ 3คือฌานที่ไม่ได้เป็นบาตฐานวิปัสสนาอันนี้ไม่ได้เป็นบาตนะไม่ได้เอามาเจริญวิปัสสนาด้วยก็คือไอ้พวกที่เจริญสมถะอย่างเดียวโดยมุ่งหวังจะเสพผลของสมถะคือพวกฌานสมาบัติอภิญญา5เนี่ยไม่เกี่ยวกับวิปัสสนาเลยหยุดเพียงแค่ขั้นสมาธิไม่ก้าวถึงปัญญาผลที่เกิดจากสมถะอย่างเดียวนี้ไม่ว่าจะเป็นฌานสมาบัติหรืออภิญญาสูงพิเศษอย่างไรก็ตามมันก็ยังเป็นโลกียะปุถุชนอยู่มันมีความเสื่อมถอยได้เช่นในพุทธกาลการฤทธิ์ของพระเทวทัตฤทธิ์ของพระเทวทัตหรือเจโตวิมุตติของพระโคติกะอันนี้ต้องไปอ่านตำราดูนะและฌานสมาบัติของภิกษุสามเณรฤาษีอะไรอย่างเงี้ยคฤหัสถ์บางท่านที่เล่าต่อๆกันมานะคะพวกนี้เจริญฌานจนมีอิทธิปาฏิหาริย์แต่เสื่อมถอยได้ไหมเพราะว่าถ้าเป็นฌานของปุถุชนเนี่ยเสื่อมถอยได้มันเสื่อมลงได้แต่ถ้าฌานของพระอริยะไม่เสื่อมนะคะอยากมีฌานและไม่เสื่อมต้องเจริญเป็นพระอริยะอย่างน้อยขั้นโสดาบันค่ะฌานสมาบัติและอภิญญาเกิดจากสมถะเป็นของมีมาก่อนพุทธกาลเช่นพระอราดาบทอาจารย์ของพระเจ้าเนี่ยเรียกว่าได้ถึงอรูปฌาน3อุทกดาบทได้อรูปฌาน4เป็นของที่มีในลัทธิภายนอกพุทธศาสนาไม่ใช่ของพระพุทธศาสนานะแต่ไม่ได้ทำให้หลุดมันไม่ได้ทำให้หลุดพ้นจากกิเลสแล้วก็มีความทุกข์ด้วยนักบวชบางลัทธินำสมาธิจนถึงฌาน4เนี่ยก็ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่เลยเกี่ยวกับเรื่องอัตตาและยึดถือว่าสภาวะฌานตรงนั้นเป็นนิพพานด้วยซึ่งพระเจ้าทรงปฏิเสธในมัชฌิมนิกายพระเจ้าว่าแท้จริงการบวชภายนอกพุทธศาสนามันมีลาภน้อยและไม่มีทางจะเกิดคุณใหญ่หลวงได้เลยจะมีก็เพียงแต่สมาบัติ8อภิญญา5เท่านั้นเปรียบเสมือนผู้ที่พัดหลงจากหลังลาย่อมไม่มีทุกข์มากจะมีแต่เพียงแต่ตัวเปื้อนฝุ่นเท่านั้นฉันใดในลัทธินอกศาสนาก็ฉันนั้นแหละจนเสื่อมก็เพียงโลกียะคุณเท่านั้นฉะนั้นอุปัฏฐวะทั้ง2อย่างข้างต้นประมาณนี้แต่การบวชในพุทธศาสนามีลาภมากการบวชในพุทธศาสนานั้นมีคุณอันพึงใหญ่หลวงนักคือมรรค4ผล4และนิพพาน1นะคะที่ว่านักบวชภายนอกศาสนาทำสมาธิจนได้ฌาน4แต่ยังมีมิจฉาทิฏฐิเกี่ยวกับเรื่องอัตตาตัวตนยึดถือในฌานนั้นว่าเป็นนิพพานเช่นคนภายนอกศาสนารู้อานาปานสติเพียง4ขั้นแรกเท่านั้นนะคะไม่สามารถรู้ครบทั้ง16ขั้นได้อันนี้มีรายละเอียดนะแต่ไม่ชี้จำไม่ได้แล้วยังผลแค่เพียงสมาบัติ8เกิดอภิญญาแต่ไม่สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้นะคะผู้ที่เจริญฌานเรียกว่าไม่เอาไปเป็นบาตฐานทางวิปัสสนาฉะนั้นสมาธิของผู้เจริญสมถะอย่างเดียวจนได้ฌานสมาบัติและอภิญญาแต่ไม่ได้เจริญวิปัสสนาก็ไม่สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้แม้สมาธินั้นจะมีสมาธิขั้นสูงมีผลพิเศษเพียงใดก็ตามแต่มันขาดหลักประกันทำให้ยั่งยืนทำไม่ให้ยั่งยืนนะคะผู้ได้สมาธิอย่างนี้เป็นปุถุชนแล้วก็อาจถูกกิเลสครอบงำได้ทำให้เสื่อมถอยได้หรือแม้แต่เจริญถึงวิปัสสนาบรรลุมรรคผลนิพพานพระโสดาบันอสกทาคามีก็ยังมีกามราคะรบกวนอยู่บั่นทอนสมาธิได้ก็ยังไม่เรียกว่าเป็นผู้บำเพ็ญสมาธิบริบูรณ์เขาบอกว่าสกทาคามีพระโสดาบันสกทาคามีเนี่ยสมาธิก็ยังไม่บริบูรณ์เพราะมันมีกามราคะรบกวนอยู่นะพระโสดาบันก็ที่ว่ายังมีลูกมีเมียได้มีอะไรได้มีครอบครัวได้อย่างเงี้ยนะคะก็ยังไม่ได้ชันได้บำเพ็ญสมาธิได้สมบูรณ์นะนอกจากพระอนาคามีแบบสมาธิสมบูรณ์แล้วในอัตถกถาบอกว่าไอ้ธรรมทั้งหลายมีวิหิงสา
เป็นบาตของวิปัสสนาเป็นโลกุตตรธรรมได้อันที่จริงคุณสมาบัติทั้ง8ของคนภายนอกพุทธศาสนาทั้งหลายเป็นบาตของวัตตะเท่านั้นสมาบัติ8แต่ในพุทธศาสนาแม้สนาคมก็พึงทราบว่าเป็นบาตของโลกุตตรธรรมจะป่วยกล่าวไปใหญ่ว่าธรรมทั้งหลายมีอวิหิงสาเป็นต้นเราจะเป็นไปไม่ได้นะคะเขาบอกว่าทานที่บุคคลถวายแก่พูดถึงรัตนตรัยเป็นสาระพุทธศาสนามีผลมากกว่าทานที่ให้แก่คนนอกศาสนาสมมติเราทำทานทำบุญเนี่ยทำทานเราถวายแก่ผู้ที่เข้าถึงพระรัตนตรัยในสารณะในพุทธศาสนามันมีอานิสงส์มากกว่าให้ทานคนนอกศาสนาที่ได้ฌานสมาบัติ8อภิญญา5อะไรก็แล้วแต่เนี่ยในทักขินาวิพังคสูตรก็บอกว่าพระเจ้าทรงหมายข้อนี้ตัดว่าทักขินามีผลคูณด้วยแสนโกฏทายกพึงหวังได้เพราะให้ทานแก่บุคคลนอกศาสนาผู้ปราศจากความยินดีในการทั้งหลายแต่ทักขินามีผลนับไม่ถ้วนคำนวณไม่ถูกทายกพึงหวังได้เพราะให้ทานแก่ผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งถึงโสดาปัตติผลจะกล่าวทำไมสำหรับพระโสดาบันนะคะคือเราจะทำบุญทำทานเราก็ดูด้วยว่าคนจะทำบุญให้ใครถึงจะมีอานิสงส์มากกว่ากันจะทำบุญผู้ที่มีอภิญญา8มีอภิญญา5มีสมาบัติ8ที่เราคิดว่าเป็นผู้วิเศษแต่ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลเลยก็เรียกว่าทักขินาผลมันก็ได้ผลน้อยกว่าผู้ที่แสวงหาเข้าถึงความเป็นโสดาบันนะคะจากนี้จะไปทำบุญทำทานเราก็ไปทำบุญกับพวกที่กำลังแสวงหาพระนิพพานนั่นแหละจะมีอานิสงส์มากมีทักขินาได้คูณเป็นโกฏเป็นแสนเนี่ยบอกเนี่ยนะคะคูณเป็นแสนโกฏเนี่ยบอกเนี่ยมันก็จะมีทำเป็นทันที่เราทำให้ผู้ที่จะทำแจ้งซึ่งพระนิพพานเนี่ยอันนี้มันไม่สามารถคำนวณได้เลยนะคะฉะนั้นเราเลือกคำนวณเราจะไปทำบุญเราก็ไม่ต้องไปเลือกว่าเป็นพระเป็นอะไรเป็นญาติโยมที่เขากำลังปฏิบัติแสวงหาพระนิพพานอยู่นั่นแหละค่ะเรียกว่ามีอานิสงส์มากมายมหาศาลระหว่างที่ท่านไปทำบุญกับพระคุณเจ้าทั้งหลายแต่ท่านไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยอานิสงส์ยังไม่เท่าตรงนี้เลยนะไม่ชีขอบอกก่อนนะคะสรุปฌานเป็นบาตแห่งวิปัสสนาก็คือว่าช่วยในการเจริญวิปัสสนาได้สะดวกคล่องแล้วก็สำเร็จได้ง่ายมันเกิดจากการเจริญสมถะบรรลุเข้าสมาบัติ8และมีอภิญญา5ซึ่งอาจจะไม่ได้ฌานมาก่อนก็ได้แต่อาศัยเพียงแค่สมาธิขั้นต้นก็เทียบเท่ากับฌานก็นำฌานนั้นไปเป็นบาตฐานในการเจริญวิปัสสนาต่อไปได้การเจริญฌานมันมี3แบบคือเจริญในวิปัสสนาบุพังคมะหมายถึงฌานที่เจริญที่เกิดจากการเจริญวิปัสสนาโดยการเพ่งขันธ์5นะคะจนเกิดจิตปล่อยวางแล้วก็ยึดเอาธรรมทั้งหลายปล่อยอารมณ์เป็นต้นเมื่อจิตมีอารมณ์เป็นหนึ่งเรียกว่าวิปัสสนามาก่อนสมถะแล้วก็ฌานที่เจริญด้วยสมถะคำว่าวิปัสสนาหมายถึงว่าฌานที่เกิดจากการเจริญสมถะโดยเพ่งอารมณ์คือองค์ฌานเกิดจนจิตมีอารมณ์หนึ่งเดียวเกิดปัญญาเห็นแจ้งในธรรมทั้งหลายว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเรียกว่าสมถะมาก่อนวิปัสสนามาทีหลังต่อไปฌานที่3คือฌานที่ไม่เป็นบาตของวิปัสสนาใดๆหมายถึงฌานที่เกิดจากการเจริญสมถะเพียงอย่างเดียวโดยมุ่งหวังแค่ผลคือสมาบัติ8อภิญญา5หยุดเพียงเท่านี้ไม่ก้าวถึงปัญญานะคะอันนี้ความสำคัญของฌานนะคะเดี๋ยวเรามาต่อข่าวหน้าไหมความสำคัญของฌานยังมีต่ออีก3ข้อค่ะมันยาวหน่อยเนาะแต่ว่ามันเป็นหลักวิชาการซึ่งแบบว่าให้เราได้รู้ว่าฌานมันมีความสำคัญตรงนี้นะคะมีความสำคัญค่ะถ้าจิตไม่เกิดฌานมันบรรลุปัญญาไม่ได้มันไม่เกิดปัญญาเพราะฌานเป็นเหตุให้เกิดปัญญาจะเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีฌานนะคะถ้าไม่ได้บำเพ็ญฌานก็ไม่เกิดปัญญาฌานเป็นเหตุให้เกิดปัญญานะคะแต่มีข้อแม้ว่ามันต้องอยู่ในระดับที่พอสมควรเท่านั้นนะคะวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยว